กิตาบอากีดะตุนนาจีนนะหน้าที่30นะในหนังสือเล่มนี้เลยนะในหนังสือตักกีกของบาบารชิดีนี่นะอยู่ในหน้าที่30หน้าที่30นี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรล่ะมาบาดีของวิชาอุสลุดดีนแล้วนะเริ่มจากบากียานฮุกุมอาการนี่แหละนะซึ่งมุซันนัฟก็ได้เอาจากหนังสือมัตันอุมุลบรอเฮนมานะมาเริ่มจากนี้และท่านก็ได้ไปพูดถึงมาบาดีของกิตาบนะเริ่มที่ตรงนั้นbahagian hukum akal nah ประเภทของ hukum akal นะตรงนี้นะ kemudian katanya หลังจากนั้นนะมุซันนัฟก็ได้กล่าวว่ายะลัมอันนัลฮุกมัลอักลียะยังฮัซิรุfi thalathati aqsamin ketahui olehmu ท่านพึงทราบเถิดbahwa hukum yang bangsa akan itu tersimpan ia pada 3 bahagai nah bahagai แปลว่าประเภทถ้าบากีแปลว่าแบ่งนะท่านพึงทราบเถิดนะ bahwa hukum yang bangsa akan แท้ที่จริงแล้วนะหุกุมอาการนะหุกุมกฎแห่งสติปัญญานะถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็กฎแห่งสติปัญญาถ้าหุกุมชะเราะห์เราก็ใช้คำว่ากฎแห่งบทบัญญัติใช่ไหมล่ะถ้าเป็นภาษาไทยให้เข้าใจเดี๋ยวคนไม่เคยคุ้นเคยกับการเรียนวิชานี้มาฟังไม่เข้าใจหุกุมอาการคืออะไรหุกุมชะเราะห์คืออะไรหุกุมอาดัตถ้าหุกุมอาดัตก็เป็นกฎเขาเรียกกฎธรรมดาทั่วไปนะบางสอาดัตนะถ้าเราพูดติดปากเราเรียกอาดัตว่าตามอาดัตว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้นั่นหุกุมอาดัตนะแต่ถ้าหากว่าหุกุมอาการนี่เขาเรียกกฎแห่งสติปัญญากฎแห่งสติปัญญานั่นก็คือการใช้สติปัญญานะพินิจพิเคราะห์และไตร่ตรองแล้วก็ทำการตัดสินนะนั่นแหละเขาบอกว่าแท้จริงแล้วหุกุมยังมังสอกันนะกฎแห่งสติปัญญานี้นะtersimpan มันได้ถูกจำกัดนะ pada 3 bahagai นะถูกจำกัดอยู่เพียง3ประเภทเท่านั้นก็คืออะไรล่ะก็คือวูญูบอิสติฮาละห์แล้วก็ญาวาซนั่นแหละนะอันที่เราเคยพูดไปในวิชาอุซูลุดดีนนะตัวฮุกุมก็คือวูญูบนะอิสติฮาละห์แล้วก็ญาวาซนะส่วนสิ่งที่ถูกฮุกุมว่าวูญูบเขาเรียกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่วาญิบสิ่งที่ถูกฮุกุมว่าอิสติฮาละห์เขาเรียกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มุสตาฮิลสิ่งที่ถูกฮุกุมว่าญาวาซสิ่งนั้นก็เรียกว่าญาอิซนะนั่นพูดให้เข้าใจคร่าวๆนะส่วนรายละเอียดของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้นเราค่อยเจอในบทเรียนในหนังสือนะมาบาดีสบูโลมาบาดีสบูโลนี้มาบาดีนี่ก็เรียกว่าเหมือนเป็นบทนำนะเป็นบทนำทั้ง10ประการเวลาทุกๆวิชาที่เราจะเรียนนะก็จะมีเริ่มต้นด้วยมาบาดีสบูโลบทนำ10ประการนี่แหละนะอะไรบ้างล่ะบทนำ10ประการของวิชานั้นsungguhnya mendatang oleh musannaf dengan jumlah ini karena bertambatan maksudnya dengan dia แท้ที่จริงแล้วการที่ผู้เขียนหนังสือนะเจ้าของมัตานุมูลบรเฮนนี่แหละก็คือเชคซานุซีนั้นที่ท่านได้เอามาที่ท่านได้นำมาซึ่งอะไรล่ะซึ่งประโยคนี้คือประโยคยะลัมอันนั้นฮุกมันอักลียะอย่างฮัซิรูฟีตาลาตาติอักซามินดังนั้นที่ท่านได้ยกประโยคอันนี้ขึ้นมานี้เพราะว่าการนอตัมบัตตันมักซูดอย่างนั้นเดียวเพื่อที่ต้องการที่จะผูกมัดเป้าหมายของหนังสือเล่มนี้นะกับประโยคอันนี้แหละนะdan karena intifa dengan dia pada maksud นะและเพื่อเป็นการต้องการอะไรล่ะเอาประโยชน์นะด้วยกับเป้าหมายอันนั้นและต้องการเอาประโยชน์ด้วยกับเป้าหมายอันนั้นนะpada maksud
yakni pada maksud ilmu usuluddin lahนะในเป้าหมายของวิชาอุซูลุดดีนนะก็คือการที่ยกประโยชน์กันเนี้ยนะต้องการที่จะเอาประโยชน์ต้องการที่จะผูกมัดเป้าหมายกับประโยชน์กันนี้แล้วก็ต้องการที่จะเอาประโยชน์เพื่อที่จะบ่งชี้ถึงเป้าหมายหรือมักซูดของวิชาอุซูลุดดีนอันเนี้ยนะmaka jumlah ini muqaddimah kitabดังนั้นประโยคอันเนี้ยประโยคอิลัมอันนั้นฮุกมันอักลิยานั้นดังนั้นนะเป็นมุกัดดิมะห์ของกิตาบนะประโยคอันเนี้ยเป็นมุกัดดิมะห์หรือบทเริ่มของกิตาบนะเป็นมุกัดดิมะห์บทนำของกิตาบบุกันมุกัดดิมะห์อิลมูหาใช่บทนำของวิชาความรู้ของวิชาอุซูลุดดีนนี้ไม่นะเป็นบทนำของเป็นบทนำของกิตาบเฉยๆนะประโยคนี้นะadapun nah muqaddimah ilmu itu yaitu mabadi yang 10อันหนึ่งสำหรับมุกัดดิมะห์หรือบทนำของวิชาอุซูลุดดีนนั้นนั่นก็คือมาบาดีอย่าง10ก็คือมาบาดีและมาบาดีบทนำทั้ง10และมาบาดีอารัมพบทนะของหนังสือเล่มนี้ก็คือมาบาดีทั้ง10ประการนั่นแหละนะmabadi yang 10 perkara yang lagi akan datang sebutnya mabadi ทั้ง10ประการซึ่งที่จะได้เอามากล่าวต่อไปนะmaka terdapat tiada daripada orang yang hendak masuk belajar sewaktu ilmu atas wajah yang akmal itu hendaklah ia mengetahui mabadi yang 10 ini maka tak dapat tiada ดังนั้นนะtak dapat tiada mestilah nah jambel nah jambel nah daripada orang yang hendak masuk belajar suatu ilmu สำหรับใครก็ตามนะที่เขานั้นมีความประสงค์ที่จะเข้าไปศึกษาวิชาความรู้นะ atas wajah yang akmal โดยเป็นการศึกษาอย่างสมบูรณ์นะศึกษาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ในวิชานั้นนะในวิชาหนึ่งวิชาใดก็ตามมาแล้วhendaklah ia mengetahui mabadi yang 10 ini จำเป็นและที่เขานั้นจะต้องรู้นะถึงมาบาดีนะบทนำทั้ง10ประการนั้นนี้นะ yaitu yang dinazam oleh setengah mereka itu dengan katanya ซึ่งมาบาดีทั้ง10ประการนั้นนี้นะได้กล่าวโดยนะส่วนหนึ่งจากมาริกอยตูนั้นก็คืออุลามะเลยนะอุลามะนะท่านได้แต่งเป็นบทกลอนเป็นอาซอมเอาไว้ที่ได้กล่าวถึงมาบาดีทั้ง10ประการอันนี้ดังนั้นกาโตโยโดยอุลามะได้กล่าวว่านะอินนามาบาดีกุลลีฟันนินอาชารออัลฮัดดูวัลเมาดูซุมมัสซามารอวะฟัดลุฮูวะนิสบะตุลวัลวาดิอูวัลอิสมุลอิสติมดาดูฮุกมุชชาริอูมาซาอิลูวัลบะดูบิลบะดิกตาฟาวะมันดารอลจามีอาฮาซัลชารอฟาอ่านไม่เป็นกลอนเท่าไหร่นะอ่านเป็นกลอนนี่ผมก็ไม่ได้เหมือนกันว่าจะอ่านถูกตามวิชาอารุธหรือเปล่านะอินนามาบาดีกุลิฟันนิลอาชารออัลฮัดวัลเมาดูซุมมัสซามารอวะฟัดลูฮูวะนิสบะตุลวัลวาดิอูวัลอิสมุลอิสติมดาดูฮุกมุชชาริอูmasailu wal ba'du bil ba'di iktafa wa man daral jami'a hazas syarafa ได้ประมาณนั้นเลยนะไม่รู้ว่าอาจจะผิดบ้างเลยนะใครที่อ่านถูกก็ช่วยแก้ให้ด้วยแล้วกันนะbahwasanya แท้ที่จริงแล้วนะมาบาดีtiap-tiap ilmu itu 10 perkara
มาบาดีของทุกๆวิชาความรู้นั้นนะมีอยู่ด้วยกัน10ประการฟัรตามอประการที่1ก็คือฮัดอิลมูประการที่1ของมาบาดีทั้ง10ประการนั้นก็คือฮัดอิลมูฮัดอิลมูก็คือขอบเขตของวิชาความรู้ฮัดฮัดนี่เราแปลว่าขอบเขตนี่หมายถึงตะริฟนั่นแหละนะตะริฟนะตะริฟของวิชาความรู้นะdan kedua และประการที่2ก็คือtempat hantaran นะtempat hantaran นี่ก็คือหมายถึงเรื่องราวที่หนังสือวิชาความรู้นั้นได้พูดถึงแล้วนะtempat hantaran yakni tempat bicara ละวิชานั้นได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะก็เรียกว่าtempat bicara tempat hantaran นะ dan ketiga faedahnya และประการที่3นั้นก็คือฟาอิดะห์หรือประโยชน์ของวิชานั้นนะวิชานั้นเรียนแล้วได้มีฟาอิดะห์อะไรบ้างนะนั่นแหละ dan keempat kelebihannya และประการที่4นั้นก็คือความประเสริฐของวิชานั้นเดี๋ยวข้างหน้าเขาอธิบายแล้วแต่ละอย่างคืออะไรนี่เอาคำแปลไปก่อน dan kelima ประการที่5คือ nisbahnya ก็คือเมื่อเทียบกับวิชาอื่นแล้วเป็นอย่างไรนะnisbahnya lah nah dan keenamประการที่6 orang yang menghantarkan dia และใครล่ะที่เป็นผู้ที่ได้รวบรวมวิชานี้นะนั่นเขาเรียกผู้ที่ได้รวบรวมหรือได้ก่อตั้งวิชานี้นะdan ketujuh namanya และประการที่7ก็คือชื่อของวิชานั้นๆว่าวิชาอะไรนะdan kedelapan tempat ambilnya และประการที่8ก็คือสถานที่ซึ่งได้เอาวิชาความรู้นั้นมาว่าเอามาจากไหนdan kesembilanประการที่9dan kesembilan hukum syara' นะก็คือวิชานั้นถูกหุกุมชาระตามหุกุมชาระและหุกุมว่าอย่างไรนะdan ke-10 masalahนะและประการที่10ก็คือบรรดามัสอะละห์หรือประเด็นปลีกย่อยในวิชานั้นมีมัสอะละห์อะไรบ้างนะ dan setengah mereka itu nah memadai ia dengan setengahnyaและส่วนหนึ่งจากอุลามะเลยนะmemadai ia nah dengan setengahnya dan setengah mereka itu memadai ia dengan setengahnya dan barang siapa mengetahui ia akan sekalian yang 10 itu nascaya menghabisi ia akan kemaliannya nah ส่วนหนึ่งจากอุลามะบอกว่าการที่เรารู้เพียงบางส่วนนั้นนะก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะ dan barang siapa mengetahui dia akan sekalian yang 10 itu และใครก็ตามที่เขานั้นสามารถที่จะรู้ได้ทั้ง10ประการในมาบาดี10ประการของชาวอุซูลุดดีนนี้นะnascayo menghabisi ia akan kemaliannya แน่นอนว่าเขานั้นได้รับความประเสริฐอันครบถ้วนสมบูรณ์นะทีนี้ต่อไปจะพูดถึงแต่ละอย่างนะมาก็เบอร์มูโลฮัดโยนะอันนึงสำหรับฮัดรารัวตะรีฟของวิชานี้นั้นนะยะนี่นั่นเขาอธิบายเขาทับเซตคำว่าฮัดนั้นยะนี่ตะรีฟอิลมูเตาฮีดituนะนิยามของวิชาเตาฮีดนั่นก็คือยาituนะilmu yang dibahas pada ini ilmu lahนะก็คือวิชาความรู้วิชาอันหนึ่งซึ่งที่ได้มีการบาฮัสนี่ก็คือการอภิปรายนะการถกกันการอภิปรายกันนะในวิชานี้นะdaripada isbatkan aqaid yang dibangsakan kepada agama yang diambilkan daripada dalilnya yang diyakinkanก็คือวิชาอันหนึ่งซึ่งที่ได้ทำการ
ถกเถียงกันหรืออภิปรายกันในวิชานี้ในเรื่องของการอิสบาตกันขอเอสนะในเรื่องของการยอมรับนะซึ่งหลักยึดมั่นนะยอมรับในหลักยึดมั่นyang dibangsakan kepada agamaซึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาyang diambilkan daripada dalilnya ซึ่งที่ได้เอาหลักการยึดมั่นอันนั้นนะมาโดยที่มีหลักฐานอันนั้นเนี่ยนะยัง diyakinkan หลักฐานที่เชื่อถือหลักฐานที่สามารถที่มั่นใจได้นะก็คือบาฮัสกันพูดถึงกันในเรื่องการยอมรับในเรื่องของหลักอากีดะห์ซึ่งหลักอากีดะห์เหล่านั้นเอามาจากหลักฐานที่ยาเกนนะหลักฐานที่ยาเกนนั้นเอามาจากไหนล่ะก็คือเอามาจากหะดีษเอามาจากอัลกุรอานนั่นแหละเอามาจากหะดีษเอามาจากกุรอานนั่นแหละวิชานี้นะก็จะพูดถึงการยอมรับในเรื่องหลักอากีดะห์นั้นนี่นะซึ่งเอามาจากหลักฐานตัวดาเลนที่ยาเกนก็คือจากอัลกุรอานจากหะดีษแล้วก็จากอักลนะเพราะฉะนั้นก็จะมีดาเลนอักลีกับดาเลนนักลีใช่ไหมล่ะดาเลนนักลีก็เอามาจากกุรอานเอามาจากหะดีษนะในแต่ละหลักอากีดะห์นั่นแหละหลักอากีดะห์มีกี่หลักอากีดะห์ล่ะที่เราวาญิบเราต้องรู้นะ50ใช่ไหมล่ะ50ประการนั่นแหละที่เข้าอยู่ภายใต้2กะลิมะฮ์ชะฮาดะห์นะก็คือสิ่งที่วาญิบสำหรับอัลเลาะห์20ประการสิ่งที่วาญิบมุสตะฮิลสำหรับอัลเลาะห์20แล้วก็สิ่งที่ญาอิซสำหรับอัลเลาะห์1ประการใช่ไหมล่ะเป็นเท่าไหร่เป็น41แล้วใช่ไหมในสิ่งที่วาญิบสำหรับรอซูล4สิ่งที่มุสตะฮิลสำหรับรอซูล4และสิ่งที่ฮารุสสำหรับรอซูลอีก1เป็น9ใช่ไหม9บวกด้วย11ก็เป็น50ประการแต่ละหลักอากีดะห์นั้นก็มีดาเลนอักลีและดาเลนนักลีนะซึ่งเป็นดาเลนที่ยาเกนนะนั้นตามทัศนะอันหนึ่งว่าอย่างนั้นว่าตะรีฟของวิชาอุซูลุดดีนนี้ว่านั่นแหละวิชาที่บาฮัสกันในเรื่องหลักอากีดะห์นั่นแหละการยอมรับในหลักอากีดะห์นั้นด้านกาตอบเกลและมีอุลามะบางส่วนก็ได้มีทัศนะว่าได้ให้ตะรีฟและได้มีทัศนะต่อตะรีฟของวิชาอุซูลุดดีนนี้mengisbatkan zat itu tiada menyerupai bagi segala zat yang baharu นะก็คือวิชานี้นะจะทำการบาฮัสกันจะทำการอภิปรายกันในเรื่องของซาตยัง tiada menyerupai ซึ่งซาตอันนั้นนะมันไม่เหมือนและbagi segala zat yang baharu ไม่เหมือนกับบรรดาซาตของสิ่งของใหม่ทั้งหลายก็คือซาตอัลเลาะห์นั่นแหละเป็นวิชาที่จะทำการถกเถียงกันอภิปรายกันในเรื่องของซาตซึ่งที่ไม่เหมือนกับซาตของใหม่ไม่เหมือนกับซาตของใหม่ก็คือซาตของอัลเลาะห์นั่นแหละdan tiada hampa daripada segala sifat และซาตอันนั้นหาได้ว่างเปล่าก็คือไม่ได้ว่างเปล่าหรอกจากบรรดาสิฟัตทั้งหลายก็คือซาตซึ่งที่มีสิฟัตอยู่ที่ซาตนั่นแหละที่เราบาฮัสอันนั้นไม่ใช่ซาตอันไหนตรงนี้เนี่ยต้องการที่จะอะไรล่ะต้องการจะพูดถึงทัศนะของมุอ์ตะซิละห์และเพราะมุอ์ตะซิละห์นั้นปฏิเสธใช่ไหมล่ะมุอ์ตะซิละห์นั้นปฏิเสธสิฟัตมาอานีทั้ง7ประการนั้นนะมุอ์ตะซิละห์บอกว่าไม่มีสิฟัตมาอานีทั้ง7ประการอยู่ที่ซัตอัลเลาะห์ไม่มีสิฟัตกุดเราะห์อยู่ที่ซัตแต่พระองค์นั้นทรงสร้างสิ่งต่างๆพระองค์นั้นทรงมีกุวะซอมีความสามารถด้วยกับซัตพระองค์นั้นไม่มีสิฟัตบาซอรอยู่ที่ซัตของพระองค์แต่พระองค์นั้นทรงเห็นด้วยกับซัตนั้นตามทัศนะของมุอ์ตะซิละห์ซึ่งปฏิเสธสิฟัตมานีที่ซัตนั่นแหละนี่ก็พูดถึงการบาฮัสถึงเรื่องของซัตหรือถึงเรื่องของสิฟัตของอัลเลาะห์นั่นแหละนี่ตามการตอบเกณฑ์และตามทัศนะนี้นะdan tempat hantarnya itu zat Allah Ta'ala dan zat segala Rasulnya dan tempat hantarnya และสถานที่หรือว่าเรื่องราวที่เขาได้พูดถึงในวิชานี้นั้นก็คืออะไรล่ะก็คือซาตอัลลอฮ์dan zat segala Rasulnyaและซาตของบรรดารอซูลของพระองค์นะ
daripada sekira-kira barang yang wajib dan barang yang mustahil dan barang yang harusนะโดยจะนะบรรยายเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นสิ่งที่วาญิบสำหรับอัลลอฮ์พูดถึงเรื่องสิ่งที่มุสตะฮีลสำหรับอัลลอฮ์พูดถึงเรื่องฮารุสสำหรับอัลลอฮ์และพูดถึงเรื่องวาญิบมุสตะฮีลและฮารุสสำหรับรอซูลเช่นกันนะdan dihantarkan atas mungkin และได้ทำการอธิบายเกี่ยวกับมุมกิน daripada sekira-kira bahwasanya โดยคำนึงว่าแท้ที่จริงแล้วมุมกินนั้นhendak mengambil dalil dengan dia atas wujud sonia นะก็คือจากบรรดามุมกินนั้นสามารถใช้เป็นหลักฐานนะในการมีอยู่ของผู้สร้างซอเนะนั่นคือยะนี่Tuhan yang berbuat dia ก็คือพระเจ้าผู้ที่สร้างมุมกินทั้งหลายนั่นแหละขึ้นมานะมุมกินนั้นนะก็เป็นสิ่งที่เราใช้เป็นหลักฐานนะเพื่อจะบ่งบอกว่ามีผู้สร้างมุมกินนั้นขึ้นมานะdan dihantarkan dia atas sam'iyat นะและวิชานี้ก็จะได้บิชารอละ dihantarkan yakni บิชารอกันละวิชานี้นั้นก็จะได้ทำการอธิบายนะ atas sam'iyat จะพูดถึงบรรดาสิ่งซึ่งที่ได้ยินมาอะไรล่ะสิ่งที่ได้ยินมา artinya หมายความว่าsegala perkara yang didengar daripada Nabi ก็คือบรรดาสิ่งซึ่งที่ได้รับการบอกกล่าวโดยท่านนบีคือสิ่งที่เราได้ยินมาจากท่านนบีนั่นแหละ daripada sekira-kira i'tiqadnya จากบรรดาสิ่งที่เราจะต้องยึดมั่นนั่นแหละอย่างเช่นอะไรล่ะอย่างเช่นเรื่องนรกสวรรค์เรื่องกุโบร์อาลัมบารุซักนะเรื่องการเรื่องทุกข์มัชชัรอะไรทั้งหลายนั่นแหละจะวิชานี้ก็จะพูดถึงสิ่งเหล่านั้นด้วยนะด้านไปด้านย่อและประโยชน์ของวิชาความรู้นี้วิชานี้ก็คือitu mengenal segala sifat Allah dan sifat segala Rasulnya dengan segala burhan yang qat'iyah ประโยชน์ของวิชานี้ก็คือทำให้เรานั้นรู้จักสิฟัตของ Allah และสิฟัตของบรรดารอซูลนะ dengan segala burhan yang qat'iyah การที่เรารู้นั้นเรารู้ด้วยกับหลักฐานซึ่งที่เด็ดขาดหลักฐานที่เด็ดขาดดาเลนอย่างอัตอยะห์ละหลักฐานที่เด็ดขาดก็คือดาเลนจากกุรอานหะดีษและก็อักาลนั่นเองดาเลนนักลีดาเลนอักลีนั่นแหละนะ dan beroleh kemenangan dengan saadah yang berkekalan nah dan beroleh yakni dapatlah kemenangan นะและเราก็การที่เรารู้จักสิฟัตเหล่านั้นนะก็จะทำให้เรานั้นได้รับซึ่งชัยชนะ dengan saadah yang berkekalan ทำให้เรานั้นได้รับbertuah lah yakni bertuah ได้รับอะไรโชควาสนาได้รับโชคดีyang berkekalan ซึ่งที่ถาวรนะถาวรนั่นก็คืออะไรล่ะที่เราจะได้รับยะนี่มาตี้di dalam iman ก็คือเราจะได้ตายในอีมานนั่นแหละถ้าเราไม่รู้ตรงนี้ล่ะเราก็จะไม่กลัวว่าเราจะไม่ได้ตายในอีมานนั่นแหละนะdan kelebihannya และความประเสริฐของวิชานี้ก็คือ itu bahwasanya terlebih mulia daripada segala ilmu วิชาอุซูลุดดีนนี้เป็นวิชาที่มีความประเสริฐเหนือกว่าวิชาอื่นๆนะเพราะอะไรล่ะวิชานี้ถึงประเสริฐเหนือกว่าวิชาอื่นๆ karena yang didengar ไม่ใช่ karena keadaannya bergantung ia dengan zat Allah เพราะว่าวิชานี้นั้นมันเชื่อมโยงอยู่กับเรื่องของซัตของ Allah บาฮัสเกี่ยวกับเรื่องซัตของ Allah เรื่องซิฟัตด้านซัตsegala rasulnya และพูดถึงเรื่องของอะไรล่ะเกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องของซิฟัตเรื่องซัตของรอซูลของพระองค์นั้นนะพูดเรื่องซัตอัลลอฮ์เรื่องซัตรอซูลด้านบารางyang mengikut ia และสิ่งซึ่งที่มันได้ตาม
อยู่แล้วนะakan yang demikian ituสิ่งซึ่งที่มันได้ตามต่อซัตอัลลอฮ์แล้วก็ซัตรอซูลนั่นแหละนะก็คืออะไรล่ะก็คือเรื่องของสิฟัตของอัลเลาะห์และก็สิฟัตรอซูลนั่นแหละขออภัยครับสวัสดีครับนี่tidak apa hukum nih ครับเอาเคสก่อนเอาเคสก่อน yang lucu apa yang lucu ini kita kanแล้วyang yang yang mulai kian ya terus apa buku merah gua terus ada buku ให้หายดีก่อนให้ขายดีก่อนสักเดือนนึงก็ได้ครับ ไม่รู้ว่าทำไมของหมอเราที่หมอเลยแล้ว เอาดีกว่าเดือนเสร็จ ผมเคยต้องเปิดปีเนี่ยเดี๋ยวเราเอาพวกกล้องนี่ หมอกำลังไลฟ์สดผ่านเพจอยู่ด้วยนะไลฟ์เสียงอย่างเดียวนี่เสียดายนี่ถ้าเราสามารถแชร์หน้านี้ขึ้นไปบนเพจได้นี่คนอื่นจะได้ดูกิตาบด้วยมันทำไม่ได้ใช่ไหมทำได้ไหมเดี๋ยวฝากดานี่ไปหาวิธีทำมานะคราวหน้าเราจะได้แชร์เพจจะได้แชร์หนังสือขึ้นไปบนเพจด้วยนะแล้วก็ได้แชร์พวกเราด้วยต่อนะถึงไหนแล้วเมื่อกี้ก็คือความประเสริฐของวิชานี้ใช่ไหมความประเสริฐของวิชานี้นั่นก็คือนะวิชานี้นั้นจะพูดถึงมันเกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องของซัตของอัลเลาะห์และก็ซัตของบรรดารอซูล dan barang yang mengikut ia akan yang dimaksud itu และจะเกี่ยวข้องอยู่กับสิ่งซึ่งที่มันได้ตามbarang yang mengikut iaรอยไปที่ barang yang นะเห็นไหมiaรอยไปที่ barang yang akan yang dimaksud itu yang dimaksud ituนั่นก็คือหมายถึงซาตอัลลอฮ์และก็ซาตรอซูลนั่นแหละอะไรล่ะ barang yang mengikut สิ่งที่มันตามกับซาตและก็สิฟัตของนั้นก็คือและก็ซาตอัลลอฮ์และก็ซาตรอซูลก็คือซาตก็คือสิฟัตของอัลลอฮ์และก็สิฟัตรอซูลนั่นแหละ barang yang ตรงนี้ barang yang ตรงนี้ก็คือหมายถึงสิฟัตของอัลลอฮ์และก็สิฟัตรอซูลนั่นแหละเข้าใจนะตรงนี้หมายความว่ามันเกี่ยวข้องกับซัตของอัลลอฮ์และก็ซัตรอซูลและสิ่งซึ่งที่ได้ตามซัตอัลลอฮ์และซัตรอซูลก็คืออะไรก็คือสิฟัตของอัลลอฮ์และก็สิฟัตรอซูลนั่นเองเข้าใจนะdan barang yang gantung itu Maria dengan sebab Maria tempat yang digantungnya dan barang yang bergantung itu และสิ่งที่มันไปเกี่ยวข้องนั้นMariaมันก็มีเกียรติ dengan sebab ก็เพราะว่ามาริยอตัมปัดยังdigantungnya เพราะสิ่งที่มันไปเกี่ยวไปผูกอยู่นั้นมันมีเกียรติเนี่ยมันก็เลยทำให้สิ่งนั้นมีเกียรติไปด้วยเหมือนเราเลยนะเรานี่สมมุติว่าเราเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนธรรมดาไม่มีใครรู้จักเป็นคนไม่มีชื่อเสียงไม่มีตำแหน่งอะไรแต่เผอิญว่ามีรัฐมนตรีมาเรารู้จักเราเผอิญว่าได้ไปร่วมนะก็ไปร่วมทานข้าวหรือไปร่วมทำอะไรกับรัฐมนตรีเลยนะได้เดินข้างๆรัฐมนตรีมีคนเห็นใช่ไหมโอ้เขาก็ว่าคนนี้นี่มันรู้จักกับรัฐมนตรีไว้มันอยู่ใกล้กับรัฐมนตรีไว้แสดงว่าคนนี้นี่มันมีเกียรติมันก็ไม่ธรรมดาว่างั้นนะเพราะอะไรล่ะเพราะมันไปเกี่ยวข้องอยู่กับสิ่งที่มันมีเกียรตินั่นแหละวิชาอุซูลุดดีนนี้จึงเป็นวิชาที่มีเกียรติเพราะอะไรเพราะมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันมีเกียรติสิ่งที่มีเกียรติก็คือซาตอัลลอฮ์สิฟัตอัลลอฮ์ซาตรอซูลสิฟัตรอซูลนั่นแหละก็เลยทำให้วิชานี้นั้นมีเกียรติไปด้วยเข้าใจนะสำหรับตรงนี้นะdan nisbahnya itu bahasanya asal segala ilmu nisbahnya วิชานี้นั้นเมื่อเทียบกับวิชาอื่นๆแล้วbahasa ilmu ini ilmu นั้นแท้ที่จริงวิชานี้นั้นวิชาอุซูลุดดีนนี่แหละ
asal bagi ilmu asal segala ilmuเป็นรากฐานของวิชาต่างๆนะรากฐานของศาสนาก็คืออะไรก็คือหลักอะกีดะห์นั้นเพราะงั้นวิชานี้ถึงเป็นรากฐานของวิชาอื่นๆเพราะรากฐานของศาสนานั้นอยู่ที่หลักอะกีดะห์ถูกไหมล่ะการรู้ในหลักอะกีดะห์นั้นเป็นรากฐานของศาสนาและวิชานี้นั้นก็เป็นรากฐานของวิชาอื่นๆวิชาอื่นๆนั้นdan barang yang lainnya itu furu' daripadanya และวิชาอื่นๆนั้นนะจากวิชานอกเหนือจากวิชานี้อย่างเช่นวิชาฟิกวิชาอื่นๆนะวิชาตะเซาฟนะวิชาต่างๆนอกเหนือจากนี้นะนั้นนะฟูรุ์ daripadanya เป็นเขาเรียกเป็นสาขาเป็นกิ่งก้านนะเป็นส่วนปลีกย่อยส่วนที่แยกออกไปจากวิชานี้นะถ้าวิชานี้นั้นก็เปรียบเสมือนกับรากเหมือนลำต้นนะของศาสนาวิชาอื่นนั้นก็คือกิ่งก้านสาขาของมันนั่นแหละนะก็แตกยิบย่อยออกไปอีกมากมายนะนั่นแหละวิชานี้ความสำคัญของวิชานี้แหละเมื่อเทียบกับวิชาอื่นๆนั่นก็เรียกนิสบะห์ของวิชานี้นะ dan orang yang menghantarkan dia itu Abu Hasan al-Ash'ari และผู้ที่ได้menghantarkan ผู้ได้เขาเรียกผู้ก่อตั้งนะวิชานี้หรือผู้ที่ได้รวบรวมเอาวิชานี้นะรวบรวมวิชานี้ขึ้นมานั้นแต่ไม่ใช่เขาคิดขึ้นเองเลยนะเขาเอามาจากดาเลนเอามาจากอัลกุรอานจากหะดีษจากดาเลนอักลีอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นั่นแหละแล้วก็ได้รวบรวมเป็นหลักวิชาอันเนี้ยก็คืออบูฮัสซันอัชอารีท่านอบูฮัสซันอัชอารีนั้นชื่อจริงของท่านชื่อว่าอาลีบินอิสมาอิลนะอาลีบินอิสมาอิลdan segala mereka yang mengikut oleh mereka itu akan dia และบรรดา segala mereka และบรรดาผู้ซึ่งที่yang mengikut oleh mereka itu ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นนะmereka yang mengikut oleh mereka itu mereka นั้น yang mengikut นั้นหมายเป็นสิฟัตของ mereka แล้วจะอธิบายว่ามาริกอนั้นหมายถึงใครมาริกอยังไมกดพวกซึ่งที่เขานั้นได้ถือตามอูเลมาริกอตูถือตามเขาโดยเขาเหล่านั้นมาริกอตูกับมาริกอนั้นอันเดียวกันเลยนะหมายถึงผู้ที่ถือตามนั่นแหละตามใครล่ะอากันเดียวอากันอับูฮัสซันอัชอารีใส่รอยะดอเมให้ถูกเดี๋ยวอ่านแล้วไม่เข้าใจนะและบรรดาผู้ซึ่งที่เขาได้ถือตามนั้นนะถือตามต่อท่านอับูฮัสซันอัชอารีนั่นแหละก็คือวิชานี้นะถือกำเนิดขึ้นมาจากท่านอบูซันอัชอารีและบรรดาผู้ที่ตามท่านนั่นแหละผู้ที่ตามแนวทางที่ถือตามแนวทางของท่านนั้นยกตัวอย่างเช่นใครบ้างล่ะเช่นอบูบากรอัลบากิลานีหรือท่านอิหม่ามุลฮารอมัยนั่นนะนั่นคือบรรดาผู้ที่ถือตามแนวทางของท่านอิหม่ามอบูซันอัชอารีใครอีกล่ะดานอบูมังซูรอัลมาตูริดีนะท่านอบูมังซูรมาตูริดีสองท่านนี้ก็ได้รวบรวมหลักอะกีดะห์ขึ้นมาในยุคสมัยที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ออกมาพ้องต้องกันหลักการเหมือนกันแต่มีประเด็นปลีกย่อยบางมัสอะละห์ที่เป็นเรื่องที่อาจจะเห็นไม่ตรงกันนะก็มีในหนังสือนี้เดี๋ยวเขาจะได้บะฮัสว่าประเด็นไหนบ้างที่เห็นไม่ตรงกันก็แต่ว่าสองท่านนี้แหละเป็นผู้ที่ได้รวบรวมผู้ก่อตั้งวิชานี้นะเป็นได้รวบรวมหลักวิชานี้ขึ้นนะดานยังmengikut akan dia และบรรดาผู้ที่ได้ตามต่อท่านอบูมังซูรมาตูริดีนั่นแหละนะท่านอบูมังซูรมาตูริดีนี้ท่านมีชื่อจริงว่ามุฮัมมัดบินมะห์มูดอัลมาตูริดีนะอันชื่อจริงของท่านดานนามโยและชื่อของวิชานี้นั่นก็คืออิลมูเตาฮีดก็คือวิชาเตาฮีดนะดานอิลมุกาลามและก็ถูกเรียกว่าอิลมุกาลามเหมือนกันนะทำไมล่ะถึงที่ได้ถูกเรียกว่าวิชาอิลมุกาลามนั้นเพราะว่าวิชานี้นั้นจะบะฮัสจะอภิปรายกันอย่างยืดยาวเลยในเรื่องสิฟัตกะลามของอัลเลาะห์นั้นเหมือนที่เราเคยเรียนในหนังสือเล่มอื่นหนังสือบักกุเราะห์เนี่ยอะไรที่ผ่านมานั้นในหนังสือเล่มนี้ก็จะได้บะฮัสเหมือนกันเดี๋ยวเราถึงที่มันก็จะได้พูดถึงเรื่องสิฟัตกะลามนะdan telah menyebut oleh setengah mereka itu bahwa bagi ilmu ini 8 namanya
และมีอุลามะบางท่านได้กล่าวนะว่าแท้ที่จริงแล้วสำหรับวิชาอุซูลุดดีนอันนี้นั้นมีอยู่ด้วยกันถึง8ชื่อด้วยกันนะ8ชื่อด้วยกันมีด้วยกันถึง8ชื่อนะส่วนหนึ่งจากชื่อนั้นก็อย่างเช่นว่าวิชาอะไรอิลมุอักอเอดหรือวิชาเกี่ยวกับหลักศรัทธาหลักยึดมั่นนั่นแหละหรือว่าอิลมุซิฟัตหรือว่าวิชาที่พูดถึงเรื่องซิฟัตด้านอิลมุอุซูลุดดีนหรือวิชาอุซูลุดดีนนั่นแหละนะอิลมุคาลามนั่นแหละมีถึง8ชื่อด้วยกันนะdan tempat keluarnya และสถานที่ซึ่งได้มาซึ่งวิชานี้นั้นนะ daripada kitab Allah ก็คือจากบรรดากิตาบของ Allah นะไม่ใช่ daripada kitab Allah จากกิตาบของ Allah หมายถึงกุรอานแล้วตรงนี้ไม่ใช่บรรดากิตาบหมายถึงจากอัลกุรอานแล้วนะ dan hadis และจากหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ dan dalil akli และก็ดาลิลจากสติปัญญานะกุรอานหะดีษนั้นก็ดาลิลนักลีแล้วนะส่วนก็สติปัญญาก็เป็นดาลิลอักลีนะdan hukum syara' padanya และhukum syara' ได้ตัดสินวิชานี้นะ padanya pada ini ilmu นั้นว่า wajib fardhu ain atas tiap-tiap mukallaf fardhu ain นะ wajib นะ wajib pada syara' และนางนี้ไม่ใช่ wajib pada akal เข้าใจนะ wajib pada akal นั้นที่เราพูดไปแล้วแหละหมายถึงสิ่งที่มีวาญิบมีหุกมว่าวุจุบนะโดยหุกมอากาลนะสิ่งที่วาญิบประการเช่นญาติของอัลเลาะห์สิฟัตของอัลเลาะห์นะแต่นี้นั้นเราพูดถึงอะไรสิ่งที่วาญิบประชาระนะก็คือเมื่อชาระตัดสินวิชาอุซูลุดดีนนี้ชาระก็จะตัดสินว่าวิชาอุซูลุดดีนนี้เป็นสิ่งที่วาญิบนะเป็นสิ่งที่ฟารดูอีนวาญิบบนทุกๆคนนะที่เป็นคนมุกัลลัฟคนมุกัลลัฟก็คือนะอายุบรรลุตามเงื่อนไขของชาระใช่ไหมล่ะหรือว่าในผู้ชายนั้นก็คือมีฝันเปียกหรือว่ามีอสุจิเคลื่อนออกนั่นแหละนะในผู้หญิงก็มีประจำเดือนนะแล้วก็เขาต้องสามารถจะเรียนรู้ได้นะก็คือเขาจะต้องไม่หูหนวกพร้อมกับตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดนะถ้าหูหนวกและตาบอดพร้อมกันมาตั้งแต่กำเนิดนั้นนะอันนั้นก็เรียนไม่ได้นะเรียนไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาจะศึกษาเป็นวิชานี้ได้ไหมล่ะก็ไม่ได้นะมุกัลลัฟที่ว่านั้นdaripada lelaki dan perempuanคือเข้าหมดและทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะdan segala masalahnya และบรรดามัสอะละห์และประเด็นที่จะพูดคุยในเรื่องวิชานี้นั่นก็คือ itu hukumnya yang dibahas padanya daripada yang wajibat dan yang jaizat dan yang mustahilat บรรดามัสอะละห์ที่จะพูดคุยนะอภิปรายกันในวิชานี้ก็คือจะอภิปรายเกี่ยวกับบรรดาสิ่งซึ่งที่วาญิบาตสิ่งที่วาญิบาตนั้นก็คือบรรดาสิ่งซึ่งที่เป็นสิ่งที่วาญิบpada akanหรือจะพูดว่าสิ่งที่วูยุบสิ่งที่สติปัญญาตัดสินว่าวูยุบหรือว่าจะพูดว่าสิ่งที่มีสิฟัตวูยุบอยู่ในสิ่งนั้นนะก็คือสิ่งที่วาญิบนะหรือว่าสิ่งที่แล้วก็จะบาฮัสเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มุสตาฮิลาตก็คือสิ่งที่สติปัญญาตัดสินว่าสิ่งนั้นอิสติฮาละห์หรือว่าสิ่งบรรดาสิ่งที่มุสตาฮิลนั่นนะพูดง่ายๆของอัลลอฮ์มุสตาฮิลของอัลลอฮ์มุสตาฮิลของรอซูลนะdan jaizat dan yang jaizat และบรรดาสิ่งซึ่งจะบาฮัสเกี่ยวกับสิ่งซึ่งที่jaizatก็บรรดาสิ่งที่หุกมชะเราะห์นั้นตัดสินว่าสิ่งนั้นจาวาซนะก็คือบรรดาสิ่งที่ฮารุสทั้งหลายนั่นแหละสิ่งที่ฮารุสสำหรับอัลเลาะห์สิ่งที่ฮารุสสำหรับรอซูลนะนะ dan yang mustahilat อ่านสลับวาญิบาต dan jaizat dan mustahilat ตรงนั้นอธิบายไปแล้วแหละนะdan tiada bersembunyi nah bahwasanya kata และไม่มีความซ่อนเร้นใดๆนะไม่เป็นที่ซ่อนเร้นใดๆbahwasanyaแท้ที่จริงแล้วกาตามุซันนับมุซันนับก็ได้พูดต่อว่ายะลัมนั่นแหละยะลัมอันนั้นฮุกมันอักลียาตัวนั้น
นั่นเข้าไปก็จะไปบาฮัสเกี่ยวกับเรื่องในตัวมัตตันของมุนบารเฮนแล้วนะเอาไว้เท่านั้นก่อนวัลลอฮุอะลัมค่อยมาต่อกันคราวหน้านะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ